ลาวเป็นประเทศที่มีเสื้อศิลปะวัฒนธรรมที่เก่าแก่และมีหลายเผ่าชนดำรงสิทธิ์อยู่ห่วงการงานเป็นพื้นแผ่นแน่นหนาแผ่นดินคำพื้นนี้แดนอัญมณีแห่งแง่นั่งของมีเสียงแค้นเสียงกองทั้งฮีตของประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเผ่าเซนพาควันบุญขินเจียนบุญกระเดินและอื่นๆเมื่อดังคำก่อนที่ว่าประเทศลาวก่อนกี่หลายปีผ่านมามีห่วยน้ำผู้ผาประเพณีกล่าวไว้อ้ายเอื้อน้องง่ายน้อยลายเผ่าห่วงอุทรทุ่งซาดลาวอุ่งแจงจำปาบานเฮื้องหงทุกเผ่าสนเพียบพร้อมน้ำพาสานพัฒนาเป็นสัญลักษณ์บอกไว้ป่าสาเสื้อซาดลาวจิตใจขาวแจ่มแจ้งฮีดของที่สูงทรงลงสู่เหนือและใต้ทั่วแคว้นแดนลาวจำปาเอ่ย